อันนี้เป็นน้ำตกคอยนางนะครับคอยนางไปเมื่อกี้นี่เป็นท่านงามนะครับนี่คอยนางครับคอยนางจะมีเจอน้ำตกอย่างเดียวนะครับยังไม่จะเลื่อนไปเลย先に行きます水がやっぱ大好きだね子供はคุณจิมเฮ็ดนะครับเขาจิมเฮ็ดเดี๋ยวไปจิมเฮ็ดนะครับ好きでもน้ำตกคอยนางないね。すごいね、さっき一回やって世界。กันหน่อยนี่ปูปากกัดปูครับปากกัดปูแล้วก็ข้อกังนะครับโอ้ตายไอ้ก้อนหัวบ้านปากกัดปูครับปูไม่เข้าใจปูจับ何探してるの？お魚？貝？カニさんいる？いるでもパパ取らないパパが食べない。気をつけてね。危ないよ。ひーちゃんが怖がってます。เจอแต่ไม่เจอเอาไปดูไว้ก่อนก็ได้入れたら寒い。うん、入ったら冷たい？寒い？水冷たい？うん。なんか家作ってさ、川みたいに泡みたいに見て手で取ったんだよ。最高だ一匹。大きいの？まあそんなに大きい。ใส่หอยเนาะ ลงมาลงมา ถ้าเด็กจะ โอ้นี่น้ำแม่สูงเลย ถ้าเด็กจะหอยเท่าไหร่ วันนี้พวกนี้น้ำ เท่าไหร่ว่าหมามือยิบไปเท่าไหร่เต๋อうん。レミちゃん、こぼれちゃった。大丈夫？大丈夫どこも行かないで本当？気をつけてね。バニラเราไปจับปลากันบานินะโอ้โห
โอ้カニさんカニちあゃんははใกล้ใกล้ หอยผู้นี่นะครับนี่ธรรมดาหอยจูบตัวอยู่ผู้สุดยอดครับเป็นสายแกงปลาいないリーちゃんผู้กับปลาตาบอดนะおーすごいじゃんไม่รู้ไม่เป็นเอาแบบเก่งๆที่สุดนี่นะครับแรงเอ็นเลยแต่เก่งที่สุดเลยกัดไปข้อขาดนั่นดูบนหายเดียมาเอฟดูมาลูกแม่นี่กัดข้อขาดแท้เลยนะของขาดนี่ ตัวปูนตัวนี้นะ ตัวเมียถ้าใหญ่ขึ้นมาหรอมันดูนี่อยู่ตัวใหญ่ก็นี่มีอยู่บางทีตัวผู้นี่ไปเพาะห้องไปใส่อ่างห้องไปโอ้ขอปูบนไหดีว่ะหอยผู้ปล่อยน้ำไปเลี้ยงพอพันหอยจูบกับเดี๋ยวนี้ก็เป็นกำลังเป็นที่นิยมนะครับเฮ้ยมันตกแล้วบ่มาดูมานี่ เรียนเดียว นี่บักปูตัวน้อยอยู่นะครับปูบนไหดีเอ้ยปูบนไหว่าพื้นปูบนไหโอ้หลายคนไม่ตาย すごいはいすごいねいっぱいให้ใกล้ตีนะครับนี่พอกังสุโขยอีสักขนาดเดียวเลยอะไรあげたら鳥にあげるのそうへえ焼いて焼かなくてもไปดูไปมาวาย すごいねそれもมาเลยมาเลยกันมาของปลาเลยมาเลยกันมาลงมาレミちゃん上がれるでしょうか危ないよやば